ช่วงนี้ผมกลับมาเล่น Hearthstone นะครับปกติก็จะเล่นเด็ก Protoss Mage ลงแรงเด็กมันอาจจะไม่เก่งมากแต่ว่าก็สนุกดีแต่จริงๆเนี่ยผมก็คิดถึงโหมดหนึ่งนะครับที่ผมเคยชอบเล่นมากๆสมัยก่อนนั่นก็คือโหมด Arena โหมดที่เป็นที่ฟาร์มตังของสายฟรีนะครับขอโมนิดนึงจริงๆนานมาแล้วผมเคยได้12-0ใน Arena ด้วยนะแต่ครั้งเดียวนะผมก็เลยกลับมาลองเล่นโหมดนี้นะครับแต่ก็พบกับความจริงที่โหดร้าย วันนี้เลยจะลองนำความรู้ในการเขียนโปรแกรมนะครับมาประยุกต์ในการสร้างอัลกอริทึมสำหรับช่วยดราฟต์เด็กใน Arena โดยไอเดียเนี่ยเบสิกสุดๆนะครับนั่นก็คือการใช้กราฟ Theory ง่ายๆนะครับหวังว่าจะเวิร์กนะจริงๆการดราฟต์ Arena เนี่ยมีเว็บที่ช่วยดราฟต์อยู่แล้วนะครับแต่ทำงานโดยการสนใจ Individual Card นะครับซึ่งข้อดีก็คือจะได้การ์ดที่มี Impact สูงมากนะแต่อาจจะไม่คอมโบกันกับการ์ดใบอื่นๆนะครับแต่ว่าอัลกอที่เราจะสร้างขึ้นมาเนี่ยจะเน้นไปที่การเลือกการ์ดที่สามารถคอมโบกับการ์ดที่เราเลือกมาก่อนหน้าได้นะทีนี้มาทำความเข้าใจกับกราฟ Theory กันก่อนนะครับเราจะเรียกจุดบนกราฟว่าโนดนะแล้วก็จะเรียกเส้นเชื่อมจุดว่า Edge ตรงนี้นะครับเป็นโนดส่วนเส้นที่เชื่อมระหว่างโนดเนี่ยก็จะเรียกว่า Edge โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยจะมี Start Node และ Target Node นะครับเป้าหมายคือการเคลื่อนที่จากจุด Start ไป Target อย่างเช่นในที่นี้นะครับ Start คือตรงนี้โนดที่3นะครับแล้ว Target ก็คือโนดที่6โดยเราจะต้องเดินทางผ่านเส้นนะครับและบนเส้นเนี่ยแต่ละเส้นจะมีคอสที่ต้องจ่ายนะครับเราจะต้องเลือกเดินทางไป Target นะครับให้ประหยัดคอสที่สุดก็จะเห็นว่ามันก็จะมี2วิธีนะครับวิธีที่ถูกที่สุดก็คือไปทางนี้นะฮะเพราะว่าใช้คอสแค่5ทีนี้พอเข้าใจกราฟ Theory นั้นเนี่ยเราอาจจะสงสัยว่าแล้วมันจะมาใช้กับการ Draft Deck Arena ได้ยังไงนะฮะก็ด้วยจินตนาการนะครับแล้วก็ความกาวนะครับเราก็เลยจะใช้ไอเดียนำลิสต์การ์ดนะครับจากเด็กในแรงเนี่ยมาแสดงผลในรูปแบบของกราฟโดยการ์ดแต่ละใบเนี่ยคือโนดนะครับแล้วก็จะมีพาธเชื่อมกันนะครับถ้าอยู่ในเด็กเดียวกันโดยจะเซตคอสของเอทไว้ที่เซตละ1ดังนั้นถ้าเรามีข้อมูลของเด็กทั้งหมดในเมตาปัจจุบันนะครับเราก็จะได้กราฟขนาดใหญ่ที่แสดงการเชื่อมกันของการ์ดนะครับแบบนี้โดยยิ่งการ์ด2ใบมีคอสระหว่างกันที่ถูกมากเนี่ยแปลว่ามันเข้ากันได้ดีนะครับมีเด็กจริงๆในแรงที่ประกอบด้วยการ์ด2ใบนี้นะฮะ ในขณะที่ถ้าคอสระหว่าง2ใบเยอะมากๆเนี่ยแปลว่ามันอาจไม่เข้ากันเลยนะครับหรือเป็นคนละประเภทคนละเด็กคนละคลาสนะครับหรือก็คือไม่มีคนใช้ด้วยกันนั่นเองทีนี้มาถึงส่วนสำคัญของไอเดียของผมนะครับเวลาเราดราฟการ์ดเนี่ยเราก็จะนับว่าใบที่เราดราฟไปแล้วเนี่ยเป็นจุด target นะครับแล้วก็ใบที่เรากำลังจะเลือกเนี่ยเป็นจุด start นะครับแล้วเราก็ลองเช็คดูว่าคอสเนี่ยเท่าไหร่นะครับแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นใบนี้มารันดูว่าคอสเท่าไหร่เปลี่ยนเป็นใบนี้รันดูว่าคอสเท่าไหร่นะครับแล้วก็ลองกับใบอื่นในเด็กนะครับเพื่อหาใบที่เข้ากันกับในเด็กเรามากที่สุดนะครับทีนี้สมมุติว่าในเด็กเรามีอยู่4ใบตามกราฟแบบนี้นะครับ3อันนี้แล้วก็อันนี้นะครับแล้วใบที่5ที่เราต้องเลือกเนี่ยคือ2ใบนี้นะครับระหว่าง2ใบนี้จะเห็นว่าใบแรกเนี่ยจะอยู่ใกล้กับใบนี้มากๆเลยนะฮะอยู่ใกล้แบบใกล้สุดๆแต่จะห่างกับอีก3ใบมากๆเลยในขณะที่ใบเนี้ยนะครับจะอยู่ใกล้กับ3ใบนี้นะครับแต่ก็ไม่ได้ใกล้เท่า2ใบเนี้ยนะฮะตรงนี้คือส่วนสำคัญของอัลกอริทึมนี้นะครับถ้าเราเลือกมินิมัมคอสเนี่ยผลที่ได้ก็คือเราจะได้ใบนี้นะครับมันจะเข้าแค่กับการ์ดใบนี้นะครับมันจะไม่เข้ากับการ์ดที่เหลือในเด็กนะครับแต่ถ้าเราใช้การเฉลี่ยเนี่ยผลที่ได้คือเราจะได้ใบที่2นะครับเพราะว่าใบที่2เนี่ยมันใกล้กับ3ใบนี้มากกว่านะครับมันจะสนใจการ์ดส่วนใหญ่นั่นแหละตรงนี้จริงๆไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับขึ้นกับการทดลองแล้วก็การตัดสินใจเลยนะฮะแต่ว่าผมจะขอเลือกเป็นการเฉลี่ยเนาะนั่นก็คือการใช้ ever median ถามว่าทำไมไม่ใช้ mean หรือว่า average นะเพราะว่า median เนี่ยมันจะดูสมาร์ทกว่านี่ทีนี้เรามาดูอัลกอริทึมสำหรับหาคอสที่น้อยที่สุดระหว่างการ์ด2ใบนะครับซึ่งอัลกอริทึมที่ใช้บ่อยในกราฟ Theory เนี่ยก็คือ Breadth First Search กับ Depth First Search นะ Breadth First Search เนี่ยคือการเข้าไปทีละระดับนะครับเริ่มจากโหนดที่ใกล้ที่สุดนะครับไปยังโหนดที่ไกลที่สุดก็คือจะเห็นว่าถ้าเริ่มจาก1เนี่ยมันจะสนใจมาที่โหนดที่ใกล้ที่สุดก่อนนะครับ3ตัวนี้แล้วก็โหนดลำดับถัดมาที่ใกล้ถัดมาก็คือพวกนี้นะฮะแล้วก็โหนดที่ไกลที่สุดในขณะที่ Depth First Search เนี่ยจะทำการเลือกมาตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ใกล้นะครับแล้วก็เข้าไปให้ลึกที่สุดเลยแล้วค่อยถอยออกมานะถ้าตันแล้วก็ซ้ำไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะเข้ามาลึกสุดเข้ามาลึกให้สุดนะครับแล้วก็ถอยกลับมาแล้วก็ถอยกลับมาแล้วก็เข้าลึกสุดอย่างนี้นะครับด้วยความที่คอสของ2การ์ดเนี่ยเราจะเซตเป็น1ไว้อยู่แล้วนะครับนั่นหมายความว่าการ์ดที่คอสน้อยที่สุดเนี่ยจะต้องเป็นการ์ดที่อยู่ใกล้ที่สุดเพราะฉะนั้นเราจะสนใจตัวที่ใกล้ที่สุดก่อนนะครับแล้วก็เลยจะใช้เป็น Preferred Search นะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูตัวอย่างการดราฟกัน ทีนี้พอเอาไปดราฟจริงๆเนี่ยจะเจอว่าการ์ดที่ส่งมาให้เลือกบางทีมันจะไม่อยู่ในแรงค์นะครับเพราะฉะนั้นมันเลยไม่มีข้อมูลนะฮะถ้าเป็นแบบนี้ผมจะเลือกตาม individual ของการ์ดนั้นนะครับก็คือจะใช้ hard arena ในการเลือก
ก็ไปดูเกมเพลย์กันโอเคทีนี้มาสรุปปัญหานิดนึงนะครับก็คือจะเห็นว่าตามที่เราพูดไปก่อนหน้านี้นะครับก็คือการ์ดที่มันอยู่ในอารีนาเนี่ยบางใบมันอาจจะไม่ได้ใช้ในแรงนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่มีข้อมูลเนาะอีกปัญหาหนึ่งที่เจอก็คือถ้าเกิดว่าเป็นการ์ดที่ซ้ำกันนะครับก็คือมีอยู่ในเด็กอยู่แล้วเนี่ยมันจะรีเทิร์นออกมาเป็นศูนย์เลยค่าคอสเนี่ยจะเป็นศูนย์นะครับเราก็จะต้องเลือกการ์ดใบนั้นโดยอัตโนมัตินะฮะซึ่งจริงๆมันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นเนาะก็ไว้ถ้ามีโอกาสก็รอบหน้าจะมาแก้ตรงนี้นะฮะอันนี้ก็คือการ์ดที่ดราฟตามอัลกอร์ของเรานะครับก็จะเห็นว่าได้มา6ใบเนาะหรือก็คือประมาณ20%ของเด็กนะครับแล้วก็4ใบบนเนี่ยจะเห็นว่าเป็นการ์ดที่ดีนะคือใช้บ่อยเลยนะครับตอนที่เล่นไป3ตาเนี่ยใช้ใบนี้บ่อยแล้วก็ค่อนข้างมีประโยชน์เลยนะครับส่วน2ใบล่างเนี่ยไม่แน่ใจนะว่ามีประโยชน์ไหมเพราะว่ายังจั่วไม่เจอด้วยซ้ำนะครับหรือว่าจั่วมาแต่ยังไม่ได้เล่นนะตายก่อนเพราะฉะนั้นถ้าให้สรุปเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างโอเคแต่ว่ายังยังต้องปรับปรุงอีกนะครับเพื่อที่จะทำให้ได้12วินนะ